ด้วยครั้งสุดท้ายที่เขียนเรียงความตามหัวข้อมานานมากแล้วนี่แหละสไตล์ของมอเร่บทความสไตล์จีนย้อนยุคหัวข้อปอบบัคลาฟพวกคุณมีเวลา1 วัน 1 คืนจะเขียนเกี่ยวกับอะไรคะยังไงพวกเราก็เป็นคู่แข่งกันต่างคนต่างคิดแล้วกันไปกันเถอะไปไหนคะโจทย์อยู่ตรงนี้นะผมจะพาคุณกลับไปก่อนปากซีดหมดแล้วคุณคิดหัวข้อเอาไว้แล้วเหรอวางใจเธอคิดออกนานแล้วเอ้าลุกขึ้นมาทำไมผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วให้ใส่รองเท้าพื้นมันเย็นฉันแค่ลุกขึ้นมาดื่มน้ำนะมานอนลงก่อนอย่ายื่นมือออกมานะรอผมแป๊บหนึ่งของพวกนี้คุณตั้งใจออกไปซื้อมาเหรอคะผมเห็นในเน็ตบอกว่าจะช่วยให้สบายขึ้นขอบคุณค่ะอย่าโง่มาดื่มน้ำผสมน้ำตาลทรายแดงพรุ่งนี้ต้องส่งต้นฉบับแล้วคุณเตรียมพร้อมหรือยังวางใจเธอผมเป็นใครพอแล้วไม่ต้องพูดแล้วรีบนอนเถอะผมอยู่กับคุณเองพรุ่งนี้คุณอย่าลืมส่งต้นฉบับนะทางที่ดีตั้งนาฬิกาปลุกเช้าหน่อยตื่นมาเขียนตั้งแต่เช้าเลยนะเข้าใจแล้วนอนเถอะหนวกหูจริงแน่จริงนายก็หยุดเขย่าขาสินายคงไม่ได้แต่งไม่ออกแล้วตั้งใจรบกวนฉันใช่ไหมฉันกลัวว่าฉันเร็วเกินไปนายจะกังวลจะร้องไห้ออกมาถ้าพวกคุณว่างจนทะเลาะกันไม่สู้เงียบซะป่านนี้คงเขียนคำนำเสร็จแล้วจะว่าไปเรื่องสั้นในหัวข้อเดียวกันแนวสืบสวนได้เปรียบกว่าอยู่แล้วแฟนตาซีตะวันออกถ้าไม่เขียนอธิบายคงทำออกมาดียากดูเหมือนเจิงอีเฉิงมีโอกาสชนะมากกว่าพอกูยังไม่ถึงตอนจบเลยคุณรู้ได้ไงว่าใครจะชนะล่ะโจ้ชวนคุณลืมวิญญาณเอาไว้ที่บ้านเหรอคะนานมาแล้วมีหมู่บ้านที่เงียบสงบอยู่แห่งหนึ่งวันนี้ต้องแพ้เหรอเนี่ยผลงานของอาจารย์ทั้งสองท่านเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับขอผมดูก่อนได้ไหมครับผมจะได้เตรียมการแปลเอาไว้ด้วยขอบคุณครับอ๋ออีกเรื่องหนึ่งคุณมอเร่ฉันทุกท่านทานอาหารเย็นด้วยกันนะครับขอบคุณค่ะเจอกันคืนนี้ครับนี่นายเขียนหัวข้ออะไรไปฉันเขียนเรื่องปลากระโดดข้ามประตูมังกรพูดถึงปลาคาร์ฟสีดำตัวหนึ่งทำตามคำขอของคนรักพยายามกระโดดข้ามประตูมังกรทุกวันแต่ก็ไม่เคยสำเร็จมันต้องเจอกับคำเยาะเย้ยจากครอบครัวรู้สึกขายหน้าเลยเอาความล้มเหลวโยนให้เป็นความโลภของคนรักมันเคยคิดว่าคนที่เธอรักคือมังกรไม่ใช่ตัวตนของเขาพวกมันก็เลยเลิกกันจากนั้นปลาคาร์ฟสีดำก็หงอยเหงาแต่มันก็ไม่ชอบที่ตัวเองไม่มีดีสักอย่างมันจึงใช้ความสามารถทั้งหมด
ทุ่มเทกับการกระโดดซ้ำแล้วซ้ำเล่า 3 ปี ไม่เคยหยุดยัง้งไม่เคยหยุดพยายาม จนวันหนึ่งมันก็ทำสำเร็จ วินาทีที่กลายเป็นมังกร มันหันไปเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของคนรัก ตอนนั้นมันถึงได้เข้าใจที่แท้ความสุขที่ได้จากรอยยิ้มสำคัญกว่าการกลายเป็นมังกรมาก ตอนนี้พวกเราสองคนไม่ควรอยู่ที่นี่ใช่หรือเปล่า ใช่ พวกเราควรไปได้แล้ว ที่แท้เบื้องหลังความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนรักของมันคอยอยู่เคียงข้างเสมอ เธอเชื่อมั่นในตัวปลาคาร์ฟสีดำแม้จะไม่ได้อยู่ในสระแล้วและเชื่อมั่นว่ามันจะเข้ากับมังกรได้ ยังมีเวลาก่อนอาหารเย็น ฉันกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ คุณไม่อยากฟังตอนจบเหรอ พวกเราอยาก แล้วตอนจบเป็นยังไงคะ นะสิ ปลาคาร์ฟสีดำสละความเป็นมังกร ตอนที่เกล็ดมังกรหลุดออก สิ่งที่เคยลังเลล้วนสลายไป มันกลายเป็นปลาคาร์ฟสีทอง ลงจากประตูมังกร กลับมาอยู่ข้างกายคนรัก นี่ ยังยืนนิ่งอยู่อีก ตามไปดิไม่รู้เรื่อง แม้คุณจะเป็นคู่แข่งกับอาจารย์เจียง แต่ฉันประทับใจเรื่องราวของเขาแล้วอะทำยังไงดีอะคุณจะแพ้ไหมเนี่ย ผมนี่ยังไงคุณฟังเรื่องของผมก่อนค่อยตัดสินใจ เชิญเล่าเลยค่ะ ผมพูดถึงเรื่องปลาทองตัวหนึ่งมาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบป่า แล้วกลายร่างเป็นวาฬทะเล ปลาทองย้อนรอยพันธุกรรมเหรอ ผู้เข้าใจผม ชูหลี่ ก่อนหน้านี้คุณพูดถึงปลาคาร์ฟไม่ใช่เหรอ ปลาคาร์ฟมันไม่น่าสนใจ ที่ผมพูดถึงก็คือย้อนกลับไปกว่า100 ชั่วอายุคน นี่ถึงเป็นแฟนตาซีตะวันออก ไม่งั้นผมเขียนสารคดีไปแล้ว เฮ้ย เอาคอมมา ฉันอ่านเอง คุณเอาแฟนตาซีตะวันออกผสานกับสงครามและความรัก ใช่แล้ว สุดท้ายแล้วมนุษย์ก็ต้องกลับสู่มหาสมุทร นั่นทำให้ผมนึกถึงพวกวาฬทะเล วาฬทะเลหนุ่มสาวยืนหยัดที่จะรอคอยรอการกลับมาของฝูงวาฬก็เหมือนกับสาวน้อยที่ปกป้องเมืองแห่งสงครามไม่ไปไหน ในนั้นได้พบกับเจ้านกหนุ่มด้วย คุณไม่เขียนถึงเรื่องความรักนี่ ก็เพราะก่อนหน้านี้ ไม่เข้าใจไง แตกต่างจากสไตล์การเขียนที่ผ่านมาของคุณ จินตนาการล้ำเลิศ ผมเป็นนักเขียนแนวแฟนตาซีตะวันออก เรื่องจินตนาการผมชำนาญอยู่แล้ว เป็นไงบ้างยังคิดว่าเจงอีเฉิงชนะแน่นอนอยู่ไหมฮะ ตอนนี้ ก็ไม่ค่อยแน่ค่ะ ก็ไม่ค่อยแน่เลยฮะ ไม่แน่ค่ะ ค่อยใช้ได้หน่อย สวัสดีทุกคน สวัสดี สวัสดีครับ เชิญนั่ง เชิญนั่ง เชิญนั่งครับ ผมชอบประเทศจีนมาก ผมพูดภาษาจีนไม่ค่อยเก่ง แต่ผมพอฟังเข้าใจได้นิดหน่อย ในช่วงเวลาสั้นๆทั้งสองคนทำเรื่องสั้นได้สมบูรณ์แบบ ผมรู้สึกชื่นชมมาก โดยเฉพาะผลงานคุณเจียงอุ่ยเฉิง เหมือนจริงมาก ผสานเข้ากับตำนานดั้งเดิมของจีน แฝงความคิดธรรมชาติมนุษย์ ผมประทับใจมาก พวกคุณสามารถใช้เวลาอันสั้นทำเรื่องสั้น2 เรื่องออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้คุณมอเร่ชื่นชมอย่างมาก โดยเฉพาะผลงานของคุณเจียงอีเฉิงเหมือนจริงมากๆผสมผสานเข้ากับตำนานดั้งเดิมของจีน แฝงความคิดธรรมชาติของมนุษย์ทำให้เขารู้สึกประทับใจมากครับ ขอบคุณครับ คุณมอเร่คะอาจารย์เจียงเคยมีประสบการณ์ร่วมงานกับผู้กำกับชื่อดัง เขาสามารถปรับความคิดสร้างสรรค์ในผลงานตามความต้องการได้ ยังไงการสร้างภาพยนตร์กับนิยายมีความแตกต่างกัน เป็นผลจากการร่วมแรงร่วมใจของทุกคน ส่วนคุณโจ้ชวน ส่วนคุณโจ้ชวน
สไตล์ผลงานแตกต่างกับคุณเจียงอีเฉิงอย่างสิ้นเชิง มีจินตนาการล้ำเลิศ มีอีกหลายจุดที่คุณมาเร่ต้องคิดให้รอบคอบ แต่มีคำถามหนึ่งที่อยากถามคุณโจ้ชวน หากในอนาคตเราทำภาพยนตร์ร่วมกัน คุณโจ้ชวนยังอยากยึดมั่นทำในแบบของตัวเองต่อหรือไม่ นี่คือสไตล์งานเขียนของผม หลายปีนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพื่อใคร ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่คุณมอเร่ให้โอกาสผมได้มานั่งพูดคุยกับคุณ แต่สำหรับผมผู้ร่วมงานเลือกผมแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน ผมเองก็ต้องเลือกผู้ร่วมงานด้วยเช่นกันนะครับ คุณพูดอะไรอะ ผม พูดอะ ว่า ไร คุณ ไปเหร โจ้ อ ชวนเขา ดูค่อนข้างจะหัวแข็งดื้อรั้น นิสัย เกิน ของ ไป คุณโจ้ชวน หัวแข็งดื้อรั้นเกินไป อาจไม่เหมาะร่วมงานกับผู้อื่นเท่าไหร่ ผมยังรู้สึกไม่ค่อยสบาย ต้องขอโทษด้วย ผมขอตัวก่อน คุณมาเร่ไม่สบายนิดหน่อย ขอโทษนะครับคงต้องขอตัวก่อน คุณมอเร่คะสักครู่นะคะ คุณช่วยฟังฉันพูดสักหน่อยได้หรือเปล่าคะ ถ้าอยากพูดอะไรหน่อยนะครับ ฉันชอบหนังสือเล่มแรก รอยฟ้ามังกรสลักที่คุณเขียนมาก และรู้ว่าคุณไม่ชอบให้ใครพูดถึงหนังสือเล่มนี้ เหตุผลที่คุณไม่ชอบให้คนอื่นพูดถึงหนังสือเล่มนี้ ก็เพราะว่าคุณรู้สึกว่าการตีความของคนอื่นขัดต่อความจริงใจดั้งเดิมของคุณ ไม่ใช่ผลจากการสร้างสรรค์ผลงานอิสระของคุณ โจชวนเองก็เช่นกัน ความสุขในชีวิตของนักเขียนคืออิสระ เราได้เขียนสิ่งที่อยู่ในใจถึงจะเขียนออกมาได้ดี ครับทานต่อเถอะไม่ต้องเกรงใจ คือฉัน ขอบคุณที่วันนี้ทุกท่านทุ่มเทกันเต็มที่ ทุกท่านสามารถอยู่ทานอาหารเย็นต่อได้เชื่อว่าพรุ่งนี้คุณมอเร่จะมีคำตอบสุดท้ายให้ครับ ขอตัวก่อนครับ แกต้องใช้ชีวิตกับเพื่อนใหม่ให้ดีนะ ตามเรื่องราวการกลับบ้านของปลาทองตัวนั้นจะกลายเป็นปลาคาร์ฟไม่ได้พวกมันอาจได้พบกันแล้ว ทำไมฉันรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่สนใจผลการคัดเลือกเลยล่ะ แฟนผมไม่ลังเลที่จะผิดใจกับมอเร่ออกหน้าเพื่อผม ใครจะสนใจผลลัพธ์อีกล่ะ ไม่เห็นเคยรู้เลยว่าคุณเป็นพวกบ้าความรักอะ ชิ เอาจริงสิ คุณพูดฝรั่งเศสได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ผมอ่านหนังสือของเขาเป็นฝรั่งเศสมาตลอด คุณไม่ได้สังเกตเหรอ ไม่ได้สังเกตจริง ไม่สนใจผมแล้วยังกล้าถามผมอีกนะ ๆ ไม่ใช่นะ ก็เวลาคุณอ่านหนังสือ ฉันสนใจแต่ใบหน้าด้านข้างอันหล่อเหลาของคุณเท่านั้นน่ะ เหตุผลนี้พอใช้ได้ วางใจเธอะโอกาสร่วมงานกับมอเร่อนาคตต้องมีอีกแน่ เฮ้ยอืม สวัสดี สวัส ค ดี รับ ค่ะ สวัสดีครับ เมื่อวานผมได้คิดอย่างรอ เมื่ บ อคืน คอบ คุณมอ แล้ว เร่ได้คิดอย่างรอบคอบแล้ว อยากถามคุณโจ้ชวนสักหน่อย คุณยังยืนยันยึดมั่นในสไตล์ของตัวเองต่อหรือไม่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถ้าไม่สามารถจะแสดงค ถ้าว าม ไม่ ต้อง สา การ มารถแสดงความต้องการได้อย่างอิสระ จะเป็นนักเขียนได้ยังไง คุณมอเร่ชื่นชมทัศนคติของคุณโจ้ชวนมาก สิ่งที่คุณชูลีพูดเมื่อคืนก็ สิ่งที่คุณ ถูกต้อง ชูหลีพูดเมื่อคืนก็ถูกต้อง เหตุผลที่ตอนนั้นคุณมอเร่ไม่ยอมรับว่ารอยฟ้ามังกรสลัก เป็นผลงานของเขาเป็นเพราะการตีความของคนอื่น ไม่ใช่ความปรารถนาของเขา ดังนั้นคุณมอเร่เข้าใจดี ที่คุณโจ้ชวนต้องการอิสระ และยึดมั่นสไตล์งานเขียนของตนเอง ขอบคุณนะคะคุณมอเร่ที่ไม่ถือสาที่ฉันล่วงเกินไปเมื่อวาน ในบทความสั้นของคุณโจ้ชวน ในบท เมื่อ ความ นี้ สั้นของคุณโจ้ชวนเมื่อวานนี้ มีจินตนาการอันล้ำเลิศทำให้คุณมอเร่ประหลาดใจมาก ในส่วนของความลำบากในการทำงานร่วมกัน คุณมอเร่เป็นคนที่ชื่นชอบความท้าทาย ดังนั้นเขาอยากจะเชิญให้คุณ มาร่วมงานภาพยนตร์ของเขา ไม่ทราบว่าคุณโจ้ชวนยินดีไหมครับ แน่นอนครับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
เออแน่นอนว่าผมเองก็ แน่นอน รู้สึกชื่ ว่า ชม คุณมอเร่ก็ชื่นชมผลงานของคุณเจียงอีเฉิงเป็นอย่างมาก หวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ มีอะไรคะ เมื่อเช้าฉันได้รับโทรศัพท์อะบอกว่าต้องการซื้อลิขสิทธิ์หนังสือเทพลั่วเหอ ใครเหรอคะ ส่งซีเหรอ ใครอ่ะ ไม่รู้จัก โอ้ยพระเจ้า คุณไม่รู้จักซ่งซีได้ยังไงกันน่ะ เธอคือดาราหญิงที่โด่งดังที่สุดในตอนนี้ เพิ่งจะได้รับรางวัลไปมู่หลาน สาขานักแสดงหญิงยอดเยี่ยม คุณไม่ดูข่าวเลยเหรอ ช่วงนี้ผมยุ่งอยู่กับการเขียนบทให้มอเร่ใครจะว่างสนใจเรื่องแบบนั้นน่ะ ตกลงว่าคุณเขียนเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ ความลับ ความรักมันจืดจางซะแล้ว เอ่อ คุณถึงไม่บอกเรื่องนี้กับฉันน่ะ โอเค คุณอยากให้ผมทำอะไร อืมไปพบซ่งซีเถอะค่ะ คุณน่ะหยวนเย่ไม่ดูแลด้านลิขสิทธิ์ ต่อให้ขายหนังสือเทพลั่วเหอไป คุณก็ไม่ได้รับส่วนแบ่ง จะกระตือรือร้นไปทำไม ก็ต้องเป็นเพราะคุณสิคะ นี่ซ่งซีเลยนะ ถ้าคุณได้ร่วมงานกับเธอ ก็มีคนให้ความสนใจเยอะแน่นอน หนังสือของเจียงอีเฉิงสร้างภาพยนตร์คุณติดต่อพุ่มกับลูกฟ้างให้เขาทำไมพอเป็นผมถึงกลายเป็นดาราหญิงอะ ดาราหญิงทำไมอ่ะ คุณจะมีอคติกับดาราหญิงไม่ได้นะ เขาเพิ่งดังก็ซื้อทรัพย์สินทางปัญญาซ่งซีเชิญคนเขียนบทเอง ต้องเอาใจใส่ผลงานชิ้นแรกมากแน่ รู้ได้ไงว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อกระแสเคยอ่านหนังสือหรือเปล่าก็ไม่รู้ ๆ คุณไปนะไปเถอะถ้าเธอดูไม่จริงใจ คุณไม่ต้องร่วมงานกับเธอก็ได้นะ เฮ้ยก็ได้ตามใจคุณแล้วกัน งั้นฉันนัดเวลากับหัวหน้าบกเลยอ๊ะจริงสิ คุณพาฉันไปด้วยได้หรือเปล่าอะ นี่ต่างหากจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณ อย่าเจอดารา ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ นี่แค่ส่วนเล็กๆเองส่วนเล็กๆน่ะ ตอนแรกผมคิดว่าคุณจะบอกว่าจะคงเนื้อหาเดิมไว้100% ไม่มีใครกล้าพูดขนาดนั้นแล้วค่ะ แล้วก็ฉันชอบคุยงานอย่างตรงไปตรงมา หนังสือเทพลั่วเหอเป็นแฟนตาซีตะวันออก คงเนื้อหาเดิมให้ได้70%ก็คงเป็นไปได้ยาก นี่คือแผนงานนักเขียนบทผู้กำกับแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังอยู่ในนี้ค่ะ ฉันรับประกันได้ทีมงานทุกคนฉันดึงตัวมาได้อย่างแน่นอน นี่คือความจริงใจทั้งหมดที่ฉันมีค่ะ ครับ ผมจะลองกลับไปคิดดู ผมมีธุระขอตัวก่อนนะครับ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อืม